สวัสดีครับปัจจุบันประเทศไทยของเรานั้นก็ได้มีการรักษาค่อนข้างที่จะหลากหลายแล้วสิ่งหนึ่งในบรรดานวัตกรรมทั้งหมดเนี่ยนะครับมีตัวหนึ่งที่ผมเห็นว่ามันน่าสนใจนะแล้วก็ควรจะหยิบยกมาพูดนั่นก็คือเรื่องของการรักษาด้วย NK cell นะครับหรือที่เราเรียกว่า NK cell therapy บางที่เนี่ยจะเรียกว่า NK cell วัคซีนแล้วก็มีการโฆษณาต่างๆนะครับเยอะแยะเลยว่าเวลาที่เราภูมิต้านทานอ่อนแอลงเราเป็นมะเร็งนะครับหรือเราใช้ชีวิตอย่างสุดโต่งทำให้ร่างกายของเราอ่อนแอเนี่ยการที่เราฉีดเอา NK เซลล์เข้าไปในร่างกายนั้นมันสามารถที่จะทำให้เรามีภูมิต้านทานที่แข็งแรงขึ้นได้นะครับเรื่องนี้เนี่ยมันมีที่มาที่ไปอย่างไรวันนี้ผมก็จะเอามาเล่าให้ทุกคนฟังกันเลยนะครับพบกับผมนะครับนายแพทย์ธนียวันเป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับสำหรับใครที่ไม่ได้ฟังไลฟ์ของผมซึ่งคุยกับคุณไหมนะครับซึ่งแกเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้าน NK Cell อยู่ที่โรงพยาบาลมะเร็งแทบจะอันดับหนึ่งของโลกเลยที่เรียกว่าโรงพยาบาลเดนาฟาเบอร์ในรัฐแมสซาชูเซตส์ที่บอสตันนะครับวันนี้ผมก็อยากจะเอามาสรุปให้ฟังเพราะว่าในคลิปนั้นเนี่ยในไลฟ์ครั้งนั้นผมก็ได้คุยกับคุณใหม่นะครับว่าเรามีความเห็นตรงกันในเรื่องของ NK Cell Therapy ว่ามันมีข้อควรกังวลอยู่หลายประการเหมือนกันนะครับแต่ก่อนที่เราจะเริ่มต้นเรื่องทั้งหมดเนี่ยผมจะขอแนะนำให้ทุกคนรู้จักกับ NK Cell ก่อนว่ามันคืออะไรนะครับ NK Cell เนี่ยมันย่อมาจากคำว่า Natural Killer Cell ซึ่งมันเป็นเซลล์เม็ดเลือดขาวชนิดหนึ่งนะครับอยู่ในตระกูลลิมโฟไซต์ปกติเม็ดเลือดขาวของเราที่ตรวจออกมาจากการเจาะเลือดเนี่ยมันมีอยู่5ชนิดด้วยกันหลักๆนะครับชนิดแรกคือนิวโทรฟิลซึ่งมีเยอะที่สุดประมาณสัก 70% นะครับ 6-70% จะเป็นนิวโทรฟิลรองลงมาคือลิมโฟไซต์นะครับก็ 20-30% นะและในกลุ่มลิมโฟไซต์นี่แหละมันสามารถแตกแยกย่อยออกไปได้หลายชนิดนะครับหนึ่งในชนิดนั้นก็คือตัว NK cell นี่แหละครับหลังจากนั้นมีอีก3ชนิดก็คือตัว eosinophil basophil แล้วก็ monocyte นะครับนี่คือ5ชนิดแต่วันนี้เราขอมาโฟกัสตรงเรื่องของลิมโฟไซต์เพราะว่าในลิมโฟไซต์เนี่ยมันจะมี NK cell อยู่นะครับลิมโฟไซต์ในร่างกายของเราเนี่ยก็จากการเจาะเลือดจะมีประมาณ 20-30%นะและใน 20-30% เนี่ยมันมี NK เซลล์ประกอบสักประมาณ 5-15% ด้วยกันนะครับ NK เซลล์ตัวนี้เนี่ยหน้าที่ของมันหลักๆเลยนะครับมันจะมีการไปตามส่วนต่างๆของร่างกายแล้วก็ตรวจเช็คเซลล์ของร่างกายเรานะครับว่าไม่มีสิ่งแปลกปลอมเข้ามาสิ่งแปลกปลอมในที่นี้ก็คือไวรัสชนิดต่างๆที่จะสามารถทำอันตรายกับเซลล์ได้ถ้าเซลล์ไหนติดไวรัสเนี่ยมันก็จะเข้าไปแล้วก็จับกับเซลล์นั้นทำลายเซลล์นั้นทิ้งเพื่อป้องกันไม่ให้ไวรัสเนี่ยมันลามไปสู่เซลล์อื่นได้นะครับอันที่2คือเซลล์ที่กลายไปเป็นมะเร็งนะครับถ้าเรามีมะเร็งซ่อนอยู่แล้วก็ NK เซลล์มันไปเจอเนี่ยมันก็จะไปจัดการทำลายเซลล์นั้นทิ้งเช่นกันนี่คือประโยชน์ของ NK เซลล์นะครับอย่างไรก็ดีเท่าที่เราฟังเนี่ยนะฮะมันดูเหมือนฟังแล้วดีไหมถ้าเรามี NK เซลล์เยอะๆแล้วหน้าที่ของ NK เซลล์ของเรามันทำได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงเราน่าจะต้องมีภูมิต้านทานต่อการเจ็บป่วยด้วยไวรัสชนิดต่างๆได้ง่ายนะเราก็เป็นหวัดยากติดไข้หวัดใหญ่ก็ไม่เป็นปัญหานะครับติดโควิดขึ้นมาก็ไม่เกิดเรื่องอะไรหรือคนไหนที่มีเริมขึ้นที่ปากบ่อยๆหรือเป็นงูสวัสด์เนี่ยถ้า NK เซลล์มันทำงานได้ดีมันก็ไม่ควรจะเกิดปัญหาพวกนั้นถูกไหมฮะแล้วก็เรื่องของมะเร็งเหมือนกันถ้าเราเป็นมะเร็งอยู่ได้ NK เซลล์เยอะๆเนี่ยมะเร็งมันก็น่าจะหายไปได้ง่ายขึ้นนะครับหรือถ้าเราไม่เคยเป็นมะเร็งมีคนคิดว่าถ้าเราเอานี่ฉีดเข้าไปในร่างกายมันก็สามารถที่จะจัดการป้องกันไม่ให้เราเกิดมะเร็งได้มันฟังทั้งหมดแล้วดูดีถูกไหมครับแต่มันมีรายละเอียดมากกว่านั้นอีกเยอะเลยนะครับถ้าใครอยากฟังสั้นๆเนี่ยครับผมขอสรุปประการเดียวเลยว่าปัจจุบันเนี่ยผมยังไม่เห็นด้วยกับการใช้ NK เซลล์มารักษาคนนะครับยังไม่เห็นด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวจะอธิบายลงรายละเอียดว่าทำไมผมถึงไม่เห็นด้วยแต่มันมีการรักษาด้วย NK เซลล์จริงๆที่ใช้ในการแพทย์ไหมคำตอบก็คือมีครับแต่ยังอยู่ในขั้นทดลองอยู่นะฮะ NK เซลล์ที่เราใช้ในการรักษาทางการแพทย์นั้นมันเรียกว่า CAR NK cell นะครับ CAR NK cell ซึ่งมันย่อมาจาก Chimeric Antigen Receptor NK cell นะครับโดยเราจะเอา NK cell ออกมาแล้วก็มีการปรับเปลี่ยนตัวรับบนผิวเซลล์ของ NK เนี่ยเพื่อที่จะให้มันไปจับกับสิ่งที่เราต้องการจะให้มันจับในร่างกายของคนเรานะครับแล้วอันนี้เนี่ยก็ทำให้มีประสิทธิภาพในการจัดการกับเซลล์ต่างๆที่เราไม่ต้องการได้นะทำให้มันมุ่งเป้าไปในบริเวณที่เราต้องการนะฮะบางคนอาจจะเคยได้ยินเรื่องของ CAR T cell therapy นะครับ
อันนี้เป็นคนละเซลล์กันนะฮะไม่ใช่เรื่องเดียวกันแต่ว่าหลักการก็คล้ายกันนะครับคือมันมีการเปลี่ยนแปลงตัวรับของ T เซลล์นะครับในกรณี T cell therapy นะแต่พวกนั้นเนี่ยมันมีการใช้จริงๆแล้วยังไม่ได้อยู่ในขั้นทดลองนะครับมันเกินขั้นทดลองไปเรียบร้อยแล้วค่า T cell therapy มีใช้จริงๆในมะเร็งบางชนิดนะครับแต่ข้อเสียของมันก็มีเหมือนกันก็คือมันทำให้ร่างกายเนี่ยมีโอกาสจะเกิดการอักเสบแบบรุนแรงได้ซึ่งการอักเสบแบบรุนแรงมันมีที่มาเพราะว่าตัว T cell เนี่ยสามารถที่จะสร้างสารการอักเสบได้เยอะโดยเฉพาะอินเตอร์ลิวคิน 6 นะครับตัวนี้เป็นตัวหลักแต่ NK cell เนี่ยมันไม่ค่อยสร้างเท่าไหร่ดังนั้นโอกาสที่จะเกิดการอักเสบทั่วร่างกายเนี่ยจึงน้อยมันจึงเป็นที่มาของการพยายามจะคิดค้น NK cell ที่เป็น CAR NK cell therapy ขึ้นมานะครับอันนี้คือยังอยู่ในขั้นทดลองทางอย.ของอเมริกาหรือ FDA นั้นยังไม่รับรองการรักษาแบบนี้นะครับดังนั้นยังไม่มีการรักษาด้วย NK cell จริงๆบนโลกใบนี้นะฮะ FDA เนี่ยกว่าเขาจะยอมรับอะไรได้มันต้องมีหลักฐานอย่างแน่นหนาเลยนะครับกว่าที่เราจะเอามันมาใช้ได้นะทีนี้เรามาลงรายละเอียดกันเลยดีกว่าว่าทำไมผมยังไม่เห็นด้วยกับการใช้ NK cell นะครับเริ่มจากประการแรกผมไปลองหาข้อมูลในประเทศไทยแล้วมันมีคนบอกว่าถ้าก่อนที่เราจะไปทำการให้ NK cell เนี่ยนะฮะมันจะมีการบอกความเสี่ยงเช่นถ้าเราเป็นคนที่สูบบุหรี่ดื่มเหล้าเครียดมากเป็นมะเร็งอยู่นะครับภูมิต้านทานอ่อนแอป่วยบ่อยมีเริมขึ้นตามปากอยู่บ่อยๆเวลาที่เรานอนไม่พองูสวัสดขึ้นพวกนี้สมควรที่จะไปเช็คดูซิว่า NK cell ของเรามันปกติอยู่ไหมโดยการที่ไปเช็คเนี่ยนะครับเท่าที่ผมตรวจมาที่ประเทศไทยเนี่ยมันมีการตรวจเลือดเพื่อที่จะดูว่า NK cell ของเขาทำหน้าที่ได้ปกติหรือเปล่าโดยเขาบอกว่า NK cell ที่เขาจะมาตรวจเนี่ยคือเจาะมาจากเลือดเราแยกเอา NK cell ออกมาหลังจากนั้นไปดูซิว่าถ้าเรากระตุ้น NK cell ตัวนี้เนี่ยมันจะผลิตสารตัวหนึ่งเรียกว่าอินเตอร์เฟอรอนแกมมาออกมามากแค่ไหนนะครับโดยถ้ามันผลิตออกมามากมันก็แปลว่า NK cell ตัวนั้นเนี่ยน่าจะมีความสมบูรณ์แข็งแรงและทำหน้าที่ได้ดีถูกไหมครับถ้าผลิตออกมาน้อยก็น่าจะแปลว่า NK cell ของเรานั้นมันทำหน้าที่ได้ไม่ค่อยดีนะอย่างไรก็ตามการตรวจแบบนี้เนี่ยมีปัญหาครับมีปัญหามากเลยด้วยนะครับเพราะว่า NK cell ของเราปกติเนี่ยมันมี2ชนิดครับแยกย่อยเป็น2ชนิดโดยบริเวณผิวของ NK cell เนี่ยจะมีโปรตีนตัวหนึ่งเราเรียกว่า CD56 หรือ Cluster of Differentiation 56นะครับโดย CD ตัวนี้เนี่ยมันจะบางตัวของ NK cell นะจะมี CD56 เยอะเลยเราเรียกว่า CD56 bright นะครับและบางตัวจะมี CD56 น้อยเรียกว่า CD56 dim นะครับไอ้ CD56 bright เนี่ยตัวนี้นี่แหละที่มันจะเป็นตัวสร้าง interferon gamma แต่ในบรรดา NK cell ทั้งหมดที่มีอยู่ตัวที่สร้าง interferon gamma ได้มีอยู่แค่ 5% ของทั้งหมดเท่านั้นเองนะครับแต่ NK56 NK ที่มันมี CD56 dim หรือมีน้อยเนี่ยตัวนี้มันไม่ค่อยสร้างอินเตอร์เฟอรอนแกมมาแต่มันมีฤทธิ์ในการทำลายเซลล์พวกมะเร็งแล้วก็ทำลายเซลล์ไวรัสได้เยอะงั้นฟังมาถึงตรงนี้เราสังเกตอะไรไหมครับอย่างหนึ่งคือปริมาณ NK เซลล์ส่วนใหญ่ไม่ค่อยสร้างอินเตอร์เฟอรอนแกมมาแล้วหน้าที่หลักของ NK เซลล์คือการทำลายเซลล์ที่ผิดปกติมันแปลว่าถ้าเราวัดแค่ระดับอินเตอร์เฟอรอนแกมมาเราไม่ได้วัดเลยนะครับว่าความสามารถของ NK เซลล์ในการจัดการกับมะเร็งมันมีแค่ไหนครับถูกไหมฮะแล้วจริงๆมันมีการทดลองว่าถ้าเราดูหน้าที่ของ NK cell 2 แบบดู 1 วัดปริมาณอินเตอร์เฟอรอนแกมมาที่มันสร้างได้กับอันที่ 2 วัดดูซิว่ามันสามารถเก็บกินทำลายเซลล์มะเร็งได้มากแค่ไหนเราพบว่าบางทีมันไม่สัมพันธ์กันเช่นวัดออกมาแล้วในคนคนเดียวกันมีการปล่อยอินเตอร์เฟอรอนแกมมาขึ้นมาสูงมากแต่มันกัดกินมะเร็งไม่ได้เลยอันนี้มีนะครับและถ้าเกิดสมมติเป็นอย่างนี้แปลว่าเฮ้ยถ้าเราตรวจอินเตอร์เฟอรอนแกมมาของเราออกมาแล้วเฮ้ยเราดูดีเนี่ยไม่เห็นเป็นอะไรไม่ครับมันอาจจะแปลว่าคุณอ่อนแอก็ได้หรือตรงกันข้ามบางคนเนี่ยตรวจมาแล้วกระตุ้น NK cell มาสร้างอินเตอร์เฟอรอนแกมมาขึ้นมานิดเดียวเองน้อยนิดเดียวแต่พอเอาหน้าที่ของมันไปดูที่เอาไปกัดกินเซลล์มะเร็งมันกัดกินได้หมดเลยทำลายเซลล์มะเร็งได้เกลี้ยงเลยมันแปลว่าอะไรครับแปลว่าถ้าเราเชื่อตามศูนย์ที่เขาจะให้เรารักษาด้วย NK cell เราไปตรวจด้วย NK cell วิธีอินเตอร์เฟอรอนแกมมาก่อนเนี่ยเราตรวจมาเราจะเจอว่าโอ้คุณเนี่ยมี NK cell ทำหน้าที่น้อยกว่าปกตินะสมควรได้รับ NK cell therapy แต่ถามว่าจริงไหมไม่จริงครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าหน้าที่ของ NK cell ของเรายังทำงานกำจัดเซลล์ที่มันติดเชื้อเซลล์ที่มันเป็นมะเร็งได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับ
ทีนี้คำถามก็คือแล้วทำไมเราถึงไม่ตรวจดูซิว่า NK เซลล์มันไปจับกับไอเซลล์พวกนี้แล้วกินกับเซลล์มะเร็งได้ดีทำไมเข้ามาตรงนี้มาตรวจเพราะมันตรวจยากครับนะมันตรวจยากแล้วมันจะต้องใช้เซลล์พิเศษก็คือในที่นี้คือเซลล์ไลน์นะครับหรือมะเร็งบางชนิดนะที่เรามาเพาะแล้วก็เอามาใช้ในห้องแลบแล้วเราเอา NK เซลล์ของเราเข้าไปแล้วก็ไปผสมกับเซลล์มะเร็งตัวนั้นแล้วดูซิว่ามันฆ่าไอเซลล์มะเร็งนั้นได้แค่ไหนการทำแบบนี้มันยากเพราะว่าเซลล์มะเร็งที่เราเอามาใช้เนี่ยมันแพงและก็ไม่ใช่การตรวจสอบที่สมบูรณ์ด้วยซ้ำไปนะครับเพราะว่าเซลล์ที่เราเอามาใช้เนี่ยนะฮะมันเป็นเซลล์มะเร็งแค่1ชนิดเท่านั้นเองคุณจะไปรู้ได้ยังไงว่าเซลล์มะเร็งชนิดอื่นเนี่ยมันต่อต้านNK ของคุณจะไปต่อต้านมะเร็งชนิดอื่นเหมือนกันเราก็ไม่ทราบนะครับนี่คือเป็นปัญหาอย่างหนึ่งดังนั้นเรื่องของการตรวจก็มีปัญหาแล้วตั้งแต่แรกทีนี้มาเรื่องของการใช้ NK cell therapy เลยดีกว่าว่ามันมีปัญหายังไงบ้างนะครับต้องบอกอย่างนี้ก่อนการทำ NK cell therapy เนี่ยเวลาที่เราจะไปใช้ทำถ้าเรายังไม่รู้ว่ามันมีงานวิจัยออกมาแบบชัดเจนว่าได้ผลประโยชน์นะครับสิ่งที่เราต้องคิดก็คือข้อแรกมันได้ผลประโยชน์อย่างนั้นจริงๆหรือเปล่าข้อที่2มันมีผลเสียอะไรไหมขอเริ่มต้นด้วยผลประโยชน์ก่อนเมื่อกี้ก็บอกแล้วว่ามันอาจจะไปจับกับพวกมะเร็งต่างๆได้ทำลายเซลล์ที่เป็นไวรัสทำให้เราภูมิคุ้มกันแข็งแรงได้นี่คือประโยชน์นะครับแต่มันจะได้อย่างนั้นจริงหรือเปล่าเราต้องคิดแบบนี้ครับข้อแรกคือถ้าเราสามารถที่จะเอา NK เซลล์ของเราออกมาได้ขั้นตอนในการทำเนี่ยคือเรา NK เซลล์ของเราเจาะเลือดออกมาเขาก็จะไปเพาะแล้วก็เพิ่มจำนวน NK เซลล์ให้มันเยอะขึ้นนะครับมีการกระตุ้น NK เซลล์แล้วก็เพาะให้มันได้จำนวนที่เราต้องการนะครับจำนวนที่เราต้องการเนี่ยมีหลากหลายมากเลยในงานวิจัยที่เขาทำเรื่องของ CAR NK Cell Therapy เนี่ยเขาจะใช้หลักอยู่ที่ประมาณสัก1 ล้านถึง1,000 ล้านตัวนะครับแล้วในงานวิจัยทดลองเนี่ยเขาทดลองกับคนที่เป็นมะเร็งไม่ได้ทดลองกับคนปกตินะตรงนี้ต้องจำไว้หน่อยนะฮะเพราะมันจะมีความแตกต่างกันอย่างยิ่งเลยสำหรับคนปกติและคนที่เป็นมะเร็งนะครับอันนี้คือการทำของเขาซึ่งจะใช้เวลาในการเพาะ NK Cell เนี่ยประมาณสัก2 อาทิตย์ 2-3 อาทิตย์เพาะเสร็จแล้วเขาก็จะเอามาฉีดเข้าไปในเลือดของเรานะครับแล้วให้ NK Cell อยู่ในนั้น NK Cell เนี่ยการเพาะของมันนะครับมันมีอาหารที่ค่อนข้างที่จะหลากหลายดังนั้นคุณจะต้องรู้ก่อนว่าขั้นตอนการเพาะของเขาเนี่ยทำได้ดีจริงหรือเปล่านะคือการไปกระตุ้น NK Cell ในการเพาะเนี่ยก็ต้องใส่สารต่างๆเช่นอินเตอร์ลิวคิน 2 อินเตอร์ลิวคิน 15 หรือแอนตี้ CD52 หรืออะไรพวกนี้ลงไปหลายๆตัวนะครับใส่เข้าไปแล้วก็ต้องมีการเปลี่ยนน้ำเลี้ยงเซลล์อยู่เรื่อยๆนะครับไม่ฉะนั้นเนี่ยเซลล์พวกนี้มันสร้างขยะออกมาแล้วมันอยู่ในสถานที่เลี้ยงที่มันมีขยะตัวเองออกมาเยอะๆเซลล์มันก็เสียคุณภาพไปหรือบางทีตายไปนะครับเราต้องกระตุ้นอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกระทั่งมันได้จำนวนที่เราต้องการปัญหาอยู่ตรงนี้ครับการไปกระตุ้น NK เซลล์พวกนี้เยอะๆเนี่ยมันก็ทำให้ NK เซลล์อยู่ในสภาพพร้อมรบนะครับเวลาเราฉีดเข้าไปถ้าเราฉีดเข้าไปในคนที่มีมะเร็งโอเคมันพร้อมรบไปจัดการกับมะเร็งแต่ถ้ามันฉีดเข้าไปในคนที่ไม่มีมะเร็งล่ะมันไปทำอะไรมันจะไปสร้างการอักเสบในร่างกายครับผมอุปมาเปรียบเทียบให้กับอย่างนี้ครับถ้าคุณมีเมืองหนึ่งนะครับกำลังมีข้าศึกบุกอยู่เลยคุณเอากองทหารของเมืองนั้นมาฝึกให้มันแข็งแกร่งเข้าไปแล้วส่งเข้าไปในเมืองที่มีข้าศึกบุกมันจะไปจัดการข้าศึกให้คุณถูกไหมครับแต่ถ้าเกิดมีเมืองอันนึงสงบสุขเรียบร้อยไม่มีปัญหาเลยคุณเอาทหารเข้ามาฝึกให้มันพร้อมรบถือปืนอากาศถือทุกอย่างแล้วยัดเข้าไปในเมืองนั้นจะเกิดอะไรขึ้นคนทุกคนมันก็ตกใจเฮ้ยทหารมาทำอะไรทำไมประเทศของเรามันจะมีข้าศึกมาบุกหรือมีการปฏิวัติหรือมีอะไรอย่างเงี้ยคนเมืองนั้นก็ตกใจนะก็เกิดการอักเสบตื่นตัวขึ้นมานี่แหละครับคือปัญหานะฮะแล้วการที่คุณไปกระตุ้น NK cell ในขั้นตอนการเลี้ยงมันทำให้ NK cell มีความพร้อมในการทำหน้าที่นะครับมันเหมือนทหารพร้อมมากเลยมันก็จะหลั่งสารอักเสบออกมาเต็มไปหมดแล้วสารอักเสบเหล่านี้เนี่ยถ้ามันเป็นในคนที่เป็นมะเร็งมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอกครับเพราะว่าเป็นสิ่งซึ่งช่วยในการกำจัดมะเร็งนะแต่ถ้าในคนปกติเนี่ยมันไม่ได้ช่วยอะไรเลยครับมันอาจจะมีข้อเสียด้วยซ้ำไปนะนั่นคือสิ่งที่น่ากังวลอย่างหนึ่งนะครับในขั้นตอนของการเพาะนะครับแล้วก็เราต้องมาดูว่าเขามีการเพาะจำนวน NK เซลล์ได้จำนวนที่ต้องการจริงหรือไม่มีการนับจำนวนเซลล์จริงหรือไม่นั่นคือปัญหาอันนี้อันที่หนึ่งนะฮะต่อมามันไม่ได้มีอยู่แค่นั้นนะครับเวลาที่เรา NK เซลล์ฉีดเข้าไปในร่างกายเราเนี่ย NK เซลล์มันมีชีวิตอยู่ได้ไม่นานครับนะอย่างมากก็2 อาทิตย์นะมันมีสั้นๆตั้งแต่3 วันจนถึง2 อาทิตย์แล้วหลังจากนั้น NK เซลล์ไปไหนตายครับ
มันตายนะแต่บางคนที่บอกเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่เข้าใจแล้วรู้มากเนี่ยเขาจะบอกว่า NK เซลล์มันเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันจะสามารถแทรกซึมเข้าไปอยู่ตามเนื้อเยื่อต่างๆได้ก็จริงครับแต่เรารู้มาแล้วว่าส่วนใหญ่แล้วมันจะตายนะส่วนมากแล้วมันจะตายมันหมายความว่าอะไรครับหมายความว่าคุณฉีด NK เซลล์ที่เขาใช้เนี่ยเข้าไปในร่างกายแล้วมันก็อยู่ได้ไม่นานแล้วมันก็ตายไปถ้าคุณเชื่อในศาสตร์นี้มากๆก็แปลว่าคุณต้องมาฉีดทุก2 อาทิตย์สิครับถูกไหมเพราะถ้าคุณไม่ฉีดผลประโยชน์จาก NK เซลล์นั้นมันหายไปเรียบร้อยแล้วเป็นการเปลืองตังค์โดยใช่เหตุนะอันนี้เป็นสิ่งที่คุณต้องทราบไว้ก่อนที่คุณจะไปฉีด NK เซลล์เข้าไปในร่างกายนะครับทีนี้ต่อมามีอะไรอีกนะมันก็มีคนหัวใสคิดว่าถ้าเรา NK เซลล์ของเรามาเนี่ยมันอาจจะคุณภาพไม่ดีเพราะว่าคุณต้องทราบไว้ก่อนว่า NK เซลล์ของคนแต่ละคนเนี่ยสภาพการทำงานไม่เหมือนกันเลยนะครับคนไหนเครียดมากมีโรคประจำตัวเยอะ NK เซลล์มันไม่ค่อยแข็งแรงครับคนไหนที่ใช้ชีวิตดีนะครับไม่เครียดออกกำลังกายสม่ำเสมอนะครับทานอาหารให้สมดุลนะฮะไม่ใช้สิ่งเสพติดไม่สูบบุหรี่ไม่ดื่มเหล้าไม่ใช้ยาที่มันมีปัญหาต่างๆเนี่ยพวกนี้ NK เซลล์จะค่อนข้างทำงานได้ดีนอนหลับปกติ NK เซลล์จะดีนั่นหมายความว่าถ้าเกิดหมอเขาโฆษณาว่าคุณเนี่ยมีโรคเรื้อรังมีมะเร็งอยู่ในร่างกายมีภูมิต้านทานอ่อนแอเจ็บป่วยบ่อยเราควรจะเอา NK เซลล์ของเราออกมานะเพื่อที่จะทำให้มันเก่งขึ้นแล้วใส่เข้าไปในตัวคุณก็ในเมื่อคุณเอา NK เซลล์ออกมาจากคนที่ NK เซลล์มีปัญหาอยู่แล้วตั้งแต่แรกแล้วทำให้มันเยอะขึ้นแล้วใส่เข้าไปมันจะดีได้ยังไงจริงไหมก็เลยต้องไปเอา NK เซลล์มาจากคนที่เขาเก่งและดีและพร้อมนะก็มีคนคิดเหมือนกันว่าถ้าเราไปเอา NK เซลล์ของคนอื่นที่เขาแข็งแรงมาบริจาคทำให้มีจำนวนเยอะแล้วเสกเข้าไปน่าจะได้ NK เซลล์ที่มีประสิทธิภาพที่ดีกว่าถูกไหมครับอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งซึ่งมันก็มีคนคิดแล้วก็มีคนทำแบบสำเร็จรูปมาเป็น NK เซลล์สำเร็จรูปเพื่อเอามาใช้ปัญหาอยู่ตรงนี้ครับข้อแรกนะครับเหมือนกรณีเอาสเต็มเหมือนกรณีเอา NK เซลล์ของตัวเองมาใช้คือเป็นการกระตุ้นในการเลี้ยงมันต้องกระตุ้นทำให้ NK เซลล์พร้อมรบและเข้าไปในร่างกายอาจจะก่อให้เกิดการอักเสบอันที่2ก็คือ NK เซลล์ของแต่ละคนหน้าตาไม่เหมือนกันนะครับและมันจะมีปัญหาได้อย่างหนึ่งคืออาจจะเกิดการอักเสบได้เพิ่มขึ้นตรงนี้ต้องขอย้อนไปว่า NK เซลล์เราเนี่ยรู้ได้ยังไงว่าเซลล์ตัวไหนมันควรจะต้องทำลายมันรู้ได้ไงว่าเซลล์นี้มีไวรัสเซลล์นี้มันมีมะเร็งอยู่ตรงนี้ครับตัวเซลล์ต่างๆเนี่ยนะครับบนผิวเซลล์ของเราเนี่ยจะมีตัวรับบางตัวซึ่งมีโปรตีนเกาะอยู่ NK เซลล์มันวิ่งมาหาตัวนี้มันจะเห็นแล้วอันนี้คือเซลล์ปกติเราไม่ยุ่งแต่เมื่อไหร่ที่มันไม่เห็นนะมันเห็นเป็นเซลล์แปลกประหลาดก็จะจัดการฆ่าทิ้งนะครับในที่นี้เนี่ยก็เปรียบเสมือนได้กับถ้าเรามีกองทหาร2ฝ่ายนะครับเราบอกประชาชนใส่สีนี้นะทหารใส่สีนี้นะทหารอีกฝ่ายหนึ่งก็ใส่อีกสีหนึ่งประชาชนอีกฝ่ายก็ใส่อีกสีหนึ่งการที่เราไปเห็นแบบแต่งตัวเหมือนเราเลยแปลว่าเป็นพวกเดียวกันเราไม่จัดการนะแต่นี่แต่งตัวแปลกประหลาดลืมใส่เสื้อบ้างตัวนั้นก็ไม่ใส่บ้างหรือพวกหัวในทางแปลกๆอันนี้ไม่ใช่พวกเราต้องจัดการ NK เซลล์มันก็สามารถที่จะรับรู้แบบนี้เหมือนกันนะครับและมันมีตัวรับตัวหนึ่งซึ่งเรียกว่า HLA-C นะครับ HLA-C ตัวนี้นี่แหละนะครับทั้ง2ฝ่ายหมายความว่าตัวคุณที่กำลังจะรับ NK เซลล์มาและตัวคนบริจาค NK เซลล์ต้องมี HLA-C ที่เหมือนกันเท่านั้นเพราะถ้ามันไม่เหมือนกันแล้วล่ะก็มันจะเกิดปฏิกิริยาต่อต้านคุณจะโดนทำลายเซลล์ทั่วๆไปที่มันไม่ควรจะโดนทำลายได้ครับก็ต้องมีการตรวจอีกขั้นตอนเหมือนกันว่าคุณกับอีกคนหนึ่ง HLA-C เหมือนกันหรือเปล่านะซึ่งผมคิดว่าเขาน่าจะต้องตรวจแต่ถ้าเขาไม่ตรวจเนี่ยแล้วอยู่ๆฉีดเข้าไปเลยเนี่ยโอกาสที่คุณจะได้รับปฏิกิริยาการอักเสบเนี่ยก็แล้วแต่ดวงละกันครับว่าคุณ HLA-C จะเหมือนกับอีกคนที่เขาบริจาค NK เซลล์มาหรือไม่นะครับตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะเพราะว่ามันจะเกิดปัญหาขึ้นได้แล้วก็ไม่เพียงแค่ HLA-C เหมือนกันนะถ้าเราเอาเซลล์ NK เข้ามาไว้ในร่างกายเราแล้วร่างกายเรามันปกติดีแต่ NK เซลล์นั้นมันถูกกระตุ้นมาแล้วเนี่ยมันเข้ามาในร่างกายแล้วมันปล่อยสารอักเสบเต็มไปหมดเลยนะครับหลายๆอย่างยกตัวอย่างเช่นอินเตอร์เฟอรอนแกมมาซึ่งจะออกมาเวลาที่ปกติร่างกายเรามีการติดเชื้อต่างๆนะครับหรือ TNF alpha นะครับ Tumor Necrosis Factor alpha พวกนี้นะครับมันก็ก่อให้เกิดการอักเสบต่างๆกับร่างกายมากมายแล้วคุณคิดดูสิสิ่งที่คุณกำลังพยายามจะทำก็คือลดการอักเสบของร่างกายถูกไหมครับ
นะเราพูดถึงเราต้องลดการอักเสบของร่างกายเราต้องกินผักอะไรพวกนี้เยอะๆนะเพื่อลดการอักเสบของร่างกายแต่นี่คุณกำลังเอาเซลล์ NK ที่ถูกกระตุ้นเต็มที่แล้วให้มันปล่อยสารอักเสบเข้ามาในร่างกายคุณมันก็ปล่อยแหลกลานเลยปล่อยสารอักเสบเต็มไปหมดเลยในเมื่อคุณไม่ต้องการสารอักเสบเหล่านั้นคุณจะเอามันฉีดเข้ามาในร่างกายเพื่อเหตุผลใดล่ะครับถูกไหมแล้วการที่คุณเอา NK เซลล์คนอื่นมาใส่เข้าไปในร่างกายเราเรื่อยๆจะเกิดอะไรขึ้นได้บ้างคุณได้รับสิ่งแปลกปลอมที่ไม่ใช่ตัวคุณอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมฮะเวลาเราได้รับสิ่งแปลกปลอมตลอดเวลาเนี่ยร่างกายเราจะเริ่มรู้สึกนี่มันเป็นตัวประหลาดมันเข้ามาเรื่อยๆเราจัดการทำลายมันทิ้งเลยดีกว่าในขั้นตอนการจัดการทำลายมันทิ้งเนี่ยมันก็จะทำให้ NK เซลล์ตัวนั้นตายแล้วคุณอาจจะไม่ได้ประโยชน์จากการทำ NK เซลล์ไปเลยขั้นตอนในการทำลายก็จะก่อให้เกิดการอักเสบขึ้นมาอีกก็จะมีปัญหาได้นะครับทีนี้ก็จะเป็นปัญหาเยอะแยะไปหมดเลยนะฮะดังนั้นโดยรวมแล้วไม่ว่าคุณจะเอา NK เซลล์ของคุณออกมาเพาะแล้วฉีดเข้าไปตัวคุณเองหรือคุณจะไปเอา NK เซลล์คนอื่นมาฉีดเข้าไปมันดูมีปัญหาทั้งคู่นะฮะทีนี้ก็มาถึงเหตุผลนะฮะว่าแล้วถ้าอย่างนั้นทำไมมันถึงมีการใช้ NK เซลล์มาฉีดเพื่อการนี้ก็ต้องขอเล่าลงรายละเอียดนิดหนึ่งนะครับว่าปกติแล้วเนี่ยในขั้นตอนการทำวิจัยต่างๆเนี่ยเราจะมีการคิดทฤษฎีออกมาก่อนว่าทำแบบนี้มันน่าจะดีนะแล้วหลังจากนั้นเราจะต้องต่อยอดด้วยการทดสอบว่าสมมติฐานที่เราคิดเนี่ยมันถูกหรือเปล่าโดยการทำการทดลองในหลอดทดลองก่อนถ้าทำในหลอดทดลองแล้วมันดีแฮะเราน่าจะต้องไปทดลองในสัตว์ทดลองในสัตว์เสร็จปุ๊บค่อยไปทดลองในคนทดลองในคนเดี๋ยวต้องดูว่าการทำ NK เซลล์แบบนั้นเนี่ยมันต้องใช้ NK เซลล์กี่ตัวมันมีผลข้างเคียงอะไรบ้างนะครับแล้วใช้แค่ไหนถึงจะได้ประโยชน์คนเราจะทน NK เซลล์ที่ฉีดเข้าไปได้มากแค่ไหนมันอยู่ในร่างกายเรานานเท่าไหร่นะครับมีปัญหาอย่างอื่นอะไรไหมต้องทราบพวกนี้ให้หมดพอทราบเสร็จหมดแล้วไม่จบแค่นั้นครับต้องไปทดสอบในคนกลุ่มใหญ่นะครับเช่นมีคนเป็นร้อยเป็นพันแบ่งเป็น2 กลุ่ม2 กลุ่มเนี่ยเหมือนกันเปียบเลยนะครับทั้งเชื้อชาติทั้งโรคประจำตัวต่างๆนะครับรวมทั้งการใช้ชีวิตแล้วสิ่งที่แตกต่างกันอย่างหนึ่งก็คือคนหนึ่งได้รับ NK เซลล์อีกคนหนึ่งไม่ได้รับแล้วเอา2 กลุ่มนี้มาเทียบกันแบบนี้นี่แหละที่จะเป็นการทดลองที่ถูกต้องที่สุดแล้วเราจะสามารถบอกได้เลยว่า NK Cell Therapy มีประโยชน์หรือไม่แต่ตอนนี้มันยังไม่มีการทดลองแบบนั้นครับที่เขาเอามาก็คือเป็นการดึงเอาข้อมูลที่มาจากหลอดทดลองแล้วคนเรากับหลอดมันเหมือนกันไหมล่ะครับมันไม่เหมือนกันนะครับสิ่งแวดล้อมในหลอดทดลองกับสิ่งแวดล้อมในตัวคนมันไม่ใช่อย่างเดียวกันนะฮะไม่ฉะนั้นผมก็อ้างเลยสิว่าถ้าสมมุติว่าคุณมีวัคซีนโควิด -19 ขึ้นมาเนี่ยแล้วเราทดลองวัคซีนโควิด -19 แค่ในหลอดทดลองคุณจะกล้าฉีดมันไหมครับก็ไม่กล้าถูกไหมฮะมันก็ต้องรอให้มีการทดลองในคนก่อนหลังจากทดลองในคนเขาถึงจะยอมรับด้วย FDA แล้วเขาถึงจะเอามาใช้เหมือนกรณีนั้นแต่พอเป็นกรณีของเรื่องยาชะลอวัยต่างๆวิตามินอาหารเสริมผมไม่เห็นใครสนใจว่ามันมีการทดลองในมนุษย์แล้วหรือยังเลยถูกไหมเราไปสนใจว่ามันมีคนบอกแล้วว่ามันได้ผลมันต่อต้านเซลล์มะเร็งเซลล์ผิดปกติต่างๆได้แต่ว่าไม่ได้มีคนคิดไปขนาดว่ามันทำไมยังไงเลยนะครับดังนั้นวันนี้เนี่ยก็อยากจะออกมาเล่าทุกคนฟังนะครับเรื่องของ NK Cell Therapy สำหรับผมเนี่ยถ้าฟังอย่างนี้แล้วท่านยังอยากจะไปใช้อยากจะไปฉีดอันนี้แล้วแต่นะครับผมไม่ได้ห้ามไม่ได้บอกว่ามันจะเลวร้ายอะไรขนาดนั้นท่านฉีดไปท่านอาจจะได้ประโยชน์ก็ได้นะครับอาจจะไม่ได้มีผลข้างเคียงอะไรก็ได้นะครับแต่ตอนนี้เนี่ยข้อมูลที่มีทางวิทยาศาสตร์ทั้งหมดมันยังไม่สามารถทำให้ผมบอกว่าควรจะไปฉีดได้แล้วก็ไม่สามารถทำให้ผมบอกว่าใครควรจะฉีดหรือควรจะฉีดเท่าไหร่ฉีดไปแล้วมันจะได้ผลอะไรบ้างมีผลเสียอะไรบ้างสิ่งเหล่านี้ผมตอบไม่ได้สักอย่างเพียงแต่ผมมีทางทฤษฎีที่ผมมีความกังวลนะครับแล้วก็จากการที่ผมได้คุยกับคุณใหม่ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้าน NK Cell Therapy น่าจะเรียกได้ว่าระดับโลกเลยทีเดียวนะครับว่ามันมีปัญหาแบบนี้อยู่นะฮะดังนั้นแล้วแต่นะครับแล้วแต่วิจารณญาณแต่ละคนว่าอยากจะไปฉีดหรือไม่แต่ผมบอกไว้ก่อนนะครับว่ามันแพงมากนะครับมันแพงมากถ้าท่านมีกำลังทรัพย์เพียงพอและท่านไม่ได้คิดว่าจะมีปัญหาอะไรแล้วอยากจะไปใช้ NK Cell Therapy อันนี้ก็สุดแล้วแต่นะครับแต่ถ้าถามกรณีของผมเองตัวผมเองเนี่ยคงจะยังไม่ใช้ในปัจจุบันนี้ถ้าในอนาคตมันเกิดมีข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ที่ออกมาชัดเจนมากกว่านี้ผมอาจจะเปลี่ยนใจก็ได้แต่ในปัจจุบันนี้ตัวผมก็คงจะยังไม่ใช้ NK Cell Therapy นะครับโอเควันนี้ก็เท่านี้นะครับถ้าใครมีอะไรสอบถามก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ